สวัสดีครับพี่น้องมาครับวันนี้เมนูกับเมนูตำบักทั่วปลาเก๋าย่างเนาะครับเนาะไม่ได้กินโทนหรอกปลาเก๋า นี่บรรยากาศก็ครึมๆนะครับทุกคนจุดตกมาพี่น้องมาลองมันเข่ากันปะตำบักทั่วกับปลาเก๋าย่างมันจะเอาออกจากเตา สุดยอดปลาเก๋าย่างเสื้อแซ่บเนื้อมันแซ่บดีเนาะครับ